อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับโอติงจะมาป้ายยาจุนโฮเส้นทางไอดอลสัตว์ป่าสู่นักแสดงรางวัลแดซังเรื่องราวจากของเขานั้นจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยผลงานล่าสุดเขารับบทนำในซีรีส์เรื่อง King the Land โดยจะรับบทเป็นกูวอนสามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix ออนแอร์ตอนแรกตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนทุกวันเสาร์อาทิตย์ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวของอีจุนโฮอย่าลืมไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติงนะครับและสามารถร่วมสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการสมัครเป็น Membership ของช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติงด้วยนะครับอีจุนโฮหรือที่รู้จักกันในชื่อจุนโฮเขาเกิดวันที่ 25 มกราคม 1990 ที่เมืองอิลซานประเทศเกาหลีใต้เขาเป็นนักร้องนักเต้นนักแต่งเพลงนักแสดงและเป็นสมาชิกของ 2PM ภายใต้สังกัด JYP Entertainment จุนโฮจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยโฮวอนและปริญญาโทด้านภาพยนตร์ที่มหาวิทยาลัยเซจงอีจุนโฮมีความสนใจในด้านการเต้นอย่างมากเมื่อมีเวลาว่างจุนโฮมักจะดูวิดีโอเต้นฟังเพลงและฝึกแต่งเพลงอยู่บ้างโดยในปี 2006 จุนโฮได้รับความสนใจครั้งแรกเพราะเขานั้นชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการแข่งขัน Superstar Survival รายการที่ให้วัยรุ่น 12 คนเข้าแข่งขันเต้นกันและจะถูกคัดออกทีละคนจนได้ผู้ชนะ 3 คนสุดท้ายหลังจากชนะในรายการนี้จุนโฮก็ได้เซ็นสัญญากับทางค่าย JYP Entertainment พร้อมกับอีก 2 ผู้แข่งขันก็คือแท็กยอนและชานซองที่ต่อมาทั้ง 3 คนนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมวง 2PM นั่นเองต่อมาในปี 2008 จุนโฮได้แข่งขันในรายการ Hot Blood Men หรือชื่อไทยปฏิบัติการหนุ่มล่าฝันทางช่อง Mnet ซึ่งเป็นรายการด็อกิเมนทารีนำมาโดยลุงผักพักจินยองที่จะได้เห็นเส้นทางก่อนการเดบิวต์ของเด็กฝึกหนุ่มจากค่าย JYP ถึง 13 คน โดยรายการนี้จะมีคนตกรอบไป 3 คนเพื่อให้ได้แบ่งเป็น 2 กลุ่มสมาชิกของโปรเจกต์ One Day และจะแบ่งสมาชิกออกเป็น 2 วงคือวงแนวบัลลาด 2AM และวงสไตล์ฮิปฮอปอย่าง 2PM ซึ่งจุนโฮก็ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ 2PM ร่วมกับแจบอมสมาชิกที่ได้รับการโหวตจากแฟนคลับมากที่สุดนำมาเป็นหัวหน้าวงร่วมด้วยจุนเคแท็กยอนอูยองนิชคุนและชานซองทั้ง 7 คนนั้นได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 4 กันยายน 2008 ผ่านมินิอัลบั้มแรก Hottest Time of the Day ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ล 10 out of 10 เพลงนี้มีการผสมผสานของการเต้นบีบอยและแนวอะโครบาติกหรือกายกรรมผาดโผนโดยสำหรับจุนโฮนั้นเขาจะมีตำแหน่งในวงคือเมนแดนเซอร์และลีดโวคอลโดยการเน้นย้ำภาพลักษณ์ความเป็นชายของพวกเขา 2PM เป็นที่รู้จักกันในฉายาจิมซึงดอลซึ่งแปลว่าไอดอลสัตว์ป่าโดยได้มีชื่อแฟนดอมด้วยว่า Hottest หรือเรียกสั้นๆว่า Hottie 2PM ได้สถาปนาตัวเองเป็นบอยกรุ๊ปชื่อดังพร้อมกับปล่อยอัลบั้มและมีเพลงดังมากมายกวาดรางวัลอีกเพียบจากหลายสำนักรวมถึงได้เดบิวต์ทางฝั่งญี่ปุ่นด้วย 2PM ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในวงการเพลงเกาหลีต่อมาในปี 2017 พวกเขาได้มีผลงานสตูดิโออัลบั้มรวม 6 ชุดในเกาหลีและอีก 4 อัลบั้มในญี่ปุ่นรวมถึงได้มีทัวร์คอนเสิร์ตหลากหลายประเทศด้วยความโด่งดังของวงนี้เองทำให้แต่ละคนนั้นมีงานเข้ามามากมายทั้งงานด้านโฆษณางานวาไรตี้งานพิธีกรและงานแสดงซึ่งจุนโฮก็เป็นสมาชิกในวง 2PM ที่ทำงานมาแล้วแทบทุกอย่างเริ่มจากผลงานเพลงเขาเป็นสมาชิกวงที่มีทักษะการร้องและทักษะการเต้นในระดับสูงและมีชื่อเสียงอย่างมากในประเทศญี่ปุ่นโดยในปี 2013 จุนโฮได้เดบิวต์เดี่ยวในประเทศญี่ปุ่นโดยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรกคิมิโนะโคเอะซึ่งเขาได้โปรดิวซ์แต่งเพลงและเขียนเพลงเองทั้งหมดอัลบั้มนี้ติดอันดับที่ 1 ในชาร์ต Tower Records และอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ในชาร์ตรายวันของ Oricon โดยจุนโฮนั้นยังได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของเขาด้วยในชื่อจุนโฮ First Solo Tour Kimi-no Koe ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กรกฎาคมสิ้นสุดวันที่ 29 สิงหาคมในกรุงโตเกียวต่อมาวันที่ 9 กรกฎาคม 2014 จุนโฮก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 2 ที่เขาได้แต่งขึ้นเอง Feelโดยอัลบั้มนี้ติดอันดับชาร์ตอัลบั้มรายวันของ Oricon ตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่ายและจุนโฮก็ได้เริ่มทัวร์ครั้งที่ 2 ในญี่ปุ่นจุนโฮโซโล่ทัวร์ 2014 Fail ซึ่งได้เดินทางไปยังเมืองต่างๆในญี่ปุ่นถึง 5 แห่งปีต่อมาวันที่ 15 กรกฎาคม 2015 จุนโฮก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 3 So Good
และอัลบั้มนี้สามารถติดอันดับที่ 3 ในชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์ของ Oricon และขายได้มากกว่า 40,000 อัลบั้มตั้งแต่สัปดาห์แรกโดยจุนโฮนั้นก็เริ่มทัวร์ครั้งที่ 3 ในญี่ปุ่นในปี 2015 นั่นเองในชื่อ 2015 Last Night โดยได้ทัวร์ถึง 7 เมืองต่อมาในเดือนกันยายนจุนโฮได้ออกอัลบั้มแรกในเกาหลีบ้างโดยเป็นอัลบั้มรวมพิเศษ Special Compilation อัลบั้มในชื่อ Oneอัลบั้มนี้ประกอบด้วยเพลงญี่ปุ่นที่เขาแต่งขึ้นเองในเวอร์ชันภาษาเกาหลี 11 เพลงที่เคยปล่อยออกมาก่อนหน้าและเขาได้ปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขา Last Night ที่โซลซึ่งจัดขึ้นที่โอลิมปิกฮอลล์ในโอลิมปิกพาร์คกรุงโซลตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 20 กันยายนก่อนที่ในปี 2016 จุนโฮได้ออกมินิอัลบั้มชุดที่ 4 ของญี่ปุ่น DSMNอัลบั้มนี้นั้นติดอันดับ Oricon Daily Chart และอันดับยอดขายใน Tower Records นอกจากนี้ซิงเกิล DSMN ที่ได้เปิดออกมาเป็น Pre-release ยังได้รับความนิยมในเว็บไซต์เสียงเรียกเข้าของญี่ปุ่นอีกด้วยก่อนที่เขาได้เริ่มทัวร์ญี่ปุ่นครั้งที่ 4 Hyper ซึ่งมีผู้ชม 20,000 คนในโตเกียววันที่ 25 สิงหาคมและต่อมาวันที่ 3 และ 4 ธันวาคมจุนโฮได้จัด Special Encore Concert Last Hyper Night ในนิปปอนบูโดคังโดยคอนเสิร์ตในวันที่ 4 ธันวาคมมีการถ่ายทอดสดทั่วประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยต่อมาในปี 2017 จุนโฮก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 5 2017 SS ซึ่งนำไปเป็นเพลงโปรโมท Ice Cream อัลบั้มนี้ทำสถิติที่ดีสุดของจุนโฮมาจนถึงปัจจุบันนี้โดยขึ้นสูงสุดอันดับที่ 2 ในชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์ของ Oricon และจุนโฮก็เริ่มทัวร์ญี่ปุ่นครั้งที่ 5 2017 SS ก่อนที่ปีเดียวกันนั้นจุนโฮจะได้ปล่อยมินิอัลบั้มเกาหลีชุดแรก Canvas ซึ่งถือว่าเป็นการเดบิวต์เป็นทางการในวงการเพลงเกาหลีผ่านบทบาทของศิลปินเดี่ยวต่อมาเดือนมกราคม 2018 จุนโฮได้ปล่อยซิงเกิล Winter Sleep ทั้งในภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นและก็ได้เริ่มทัวร์ฤดูหนาวเดี่ยวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น Winter Special Tour Fuyuno Shonen ซึ่งได้จัดถึง 9 ที่ใน 5 เมืองเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มกราคมถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2018 ก่อนที่ต่อมาวันที่ 11 กรกฎาคม 2018 จุนโฮได้ปล่อยมินิอัลบั้มญี่ปุ่นชุดที่ 7 Imagination Social โดยในชาร์ตอัลบั้มรายวันของ Oricon มินิอัลบั้มนี้ขึ้นสูงสุดอันดับ 1 โดยยอดขายประมาณ 27,270 ชุดตามด้วยการทัวร์คอนเสิร์ตเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูร้อน Flashlight ในวันที่ 5 ธันวาคมของปีเดียวกันนั้นจุนโฮก็ได้ออกอัลบั้มรวมเพลงภาษาญี่ปุ่นจุนโฮ The Best ซึ่งมีเพลงทั้งหมด 16 เพลงและตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคมจุนโฮก็ได้จัดคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายในญี่ปุ่นจุนโฮ The Best ที่นิปปอนบูโดคันต่อมาในเดือนมกราคมปี 2019 จุนโฮก็ได้ออกอัลบั้มรวมเพลงเกาหลีชุดที่ 2 ในชื่อ Two ตามด้วยการจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวในชื่อจุนโฮ The Best in Seoul ในช่วงเดือนมีนาคมก่อนที่จุนโฮจะได้กลับมามีคอนเสิร์ตอีกครั้งในงานแฟนมิทติ้งคอนเสิร์ตในชื่อ E Junho 2022 Fan Con Before Midnight ในวันที่ 12 ถึง 14 สิงหาคมที่เกาหลีและวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคมในประเทศญี่ปุ่นในส่วนของผลงานด้านการแต่งเพลงในฐานะของนักร้องนักแต่งเพลงนั้นเขามีความสามารถในการเขียนเพลงของตัวเองทำอัลบั้มเดี่ยวทั้งหมดโดยจุนโฮนั้นออกไอเดียและมีส่วนร่วมในรายละเอียดต่างๆเช่นคอนเซปต์ของอัลบั้มมิวสิกวิดีโอคอนเซปต์คอนเสิร์ตเดี่ยวการออกแบบเวทีและแสงนอกจากนี้มีความสามารถในการเป็นโปรดิวเซอร์ได้อีกด้วยโดยเดือนกุมภาพันธ์ 2019 จุนโฮได้รับเครดิตกว่า 100 เพลงจากสมาคมลิขสิทธิ์เพลงเกาหลีหรือคอมค่าทำให้เขานั้นอยู่อันดับที่ 7 ของ Idol 10 อันดับแรกที่เป็นเจ้าของเพลงที่มีลิขสิทธิ์มากที่สุดโดยอันดับเพลงที่จดทะเบียนลิขสิทธิ์ Idol K-pop ณ ปัจจุบันเขาอยู่อันดับที่ 21 โดยจำนวน 114 เพลงซึ่งเพลงแรกที่จุนโฮได้รับเครดิตจากอัลบั้ม 2PM ก็คือ Give It To Me ในปี 2011 จากสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 2 Hands Upผลงานชิ้นแรกของจุนโฮในการแต่งเพลงญี่ปุ่นก็คือ Kimi ga Irebba หรือ If You Are Here โดยเป็นส่วนหนึ่งของอัลบั้มซิงเกิลภาษาญี่ปุ่นชุดที่ 4 ของ 2PM Beautiful ตั้งแต่นั้นมา
เขาได้สร้างผลงานภาพลักษณ์ในฐานะนักร้องนักแต่งเพลงโดยการเขียนเนื้อเพลงและแต่งเพลงให้กับ 2PM จากอัลบั้มชุดที่ 3 ชุดที่ 4 และชุดที่ 5 ของ 2PM ในปี 2012 จุนโฮกับนักแสดงหญิงคิมโซอึนยังได้เป็นคู่รักในรายการ Music and Lyrics ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ร่วมกันเขียนเนื้อและแต่งเพลงชื่อว่า Sad Love ซิงเกิลนี้ได้รับความนิยมและสามารถเปิดตัว 10 อันดับแรกของชาร์ตเพลงต่างๆพร้อมกับได้รับเลือกให้เป็นเพลงประกอบละครสุดสัปดาห์เรื่อง Face of the Gods ทางช่อง MBCนอกจากนี้เขายังได้ร่วมงานกับ Wannes Wu ในเพลง Undefeated สำหรับซาวด์แทร็กละครไต้หวันเรื่อง Diamo Chocolate ร่วมร้องเพลงกับ Taek Yeon ในเพลงประกอบซีรีส์ Seven Great Civil Servant ผ่านเพลง My Way to Youผลงานแดนอื่นๆเช่นเพลง Move On เขียนโดยจุนโฮและเพื่อนร่วมวง 2PM อย่างจางอูยองซึ่งรวมอยู่ในอัลบั้ม 2PM Best 2008 to 2011 in Korea ของ 2PM ในปี 2013 จุนโฮได้เข้าร่วมในฐานะนักแต่งเพลงสำหรับการเดบิวต์เดี่ยวครั้งแรกของอูยองด้วยผ่านมินิอัลบั้ม 23 Male Single ในเพลง Be With You และยังมีผลงานเพลง Love Is True ซึ่งร้องโดยจุนโฮและนิชคุนปี 2016 จุนโฮได้เขียนเพลง Versus เพลงร้องคู่กับฮวางชันซองต่อไปเราจะพูดถึงผลงานด้านการแสดงของจุนโฮกันบ้างโดยเขาเริ่มต้นก้าวสู่บทบาทนักแสดงในปี 2011 โดยได้รับโอกาสเป็นนักแสดงรับเชิญในหนังสยองขวัญของเกาหลีเรื่อง White Melody of Death และตามด้วยผลงานถัดมาในปี 2013 จุนโฮร่วมแสดงในภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญเรื่อง Cold Eyes โดยรับบทเป็นดีเทคทีฟดารัมจุยซึ่งเขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากจากการแสดงบทบาทนี้โดยอีจุนโฮยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยผ่านเพลง I'm in Love It's you. I wanna be the one. ต่อมาปี 2015 จุนโฮได้แสดงสมทบในหนังศิลปะการต่อสู้ย้อนยุคเรื่อง Memories of the South โดยรับบทเป็นยูซึ่งในปีเดียวกันนั้นเขารับบทแสดงนำร่วมกับ EUB คิมอูบินและคังฮานึนในภาพยนตร์ Coming of Age เรื่อง 20 ซึ่งเขียนบทและกำกับโดยอีบยองฮอนโดยรับบทเป็นดงอูโดยอีจุนโฮยังได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ร่วมกับนักแสดงนำหญิงอย่าง EUB ผ่านเพลง Cupid's Arrow และในปี 2016 นี้จุนโฮก็ได้แสดงละครซีรีส์เรื่องแรกผ่านบทบาทสมทบในซีรีส์ทริลเลอร์เรื่อง Memory และอีจุนโฮยังได้ไปแสดงรับเชิญร่วมกับ EUB ในซีรีส์เรื่อง Uncontrollable Font ที่แสดงนำโดยคิมอูบินและแบซูจีในตอนที่ 4대박준호랑이유비다หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานทั้งละครและภาพยนตร์อย่างต่อเนื่องโดยปี 2017 อีจุนโฮได้เป็นนักแสดงนำเต็มตัวเรื่องแรกผ่านซีรีส์ Chef Kim หรือ Good Manager ซีรีส์ละครคอมเมดี้ยอดฮิตที่ได้แสดงนำร่วมกับนัมกุงมินนัมซังมีและจองฮเยซองซึ่งเขาได้รับการยกย่องอย่างมากจากการแสดงตัวร้ายในละครเรื่องนี้โดยเขารับบทเป็นซอยุลผู้อำนวยการจอมหญิงพยองเขาเคยเป็นอดีตอัยการจนกระทั่งประธานกลุ่ม TQ แต่งตั้งให้เขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงินเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นหารับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix จากผลงานเรื่องนี้เองที่เคมีของคู่กัดที่มีซีนฮาอยู่บ่อยครั้งของนัมกุงมินกับอีจุนโฮทำให้ทั้งคู่นั้นคว้ารางวัล Best Couple Award จากงาน KBS Drama Award ประจำปี 2017ในส่วนรางวัลเดี่ยวจุนโฮก็สามารถคว้ารางวัล Excellent Award Actor in a Mid-Range Drama จากงานเดียวกันและรางวัล Best Celebrity Actor จากงาน Asia Artist Awards 예, 안녕하세요. 네, 진심으로 감사합니다. 감사합니다. 네 축하드립니다 ในปีเดียวกันนั้นจุนโฮแสดงนำเป็นพระเอกครั้งแรกในซีรีส์โรแมนติกเมโลดราม่าเรื่อง Rain or Shine หรือ Just Between Lovers ทางช่อง JTBC ซึ่งได้ประกบคู่กับวอนจินอาพร้อมด้วยอีกิอูและคังฮันนาโดยอีจุนโฮรับบทเป็นอีคังดูอดีตนักกีฬาที่มีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพเขาเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ตึกถล่มร้ายแรงและต้องสูญเสียคุณพ่อจากเหตุการณ์ครั้งนี้เขาต้องพักฟื้นนานถึง3 ปีสำหรับอาการบาดเจ็บที่ขา
นอกจากนี้ยังมีแผลทั้งด้านร่างกายและจิตใจอีกด้วยสำหรับใครที่อยากดูเรื่องนี้ก็สามารถดูได้ที่ Netflix โดยอีจุนโฮยังได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยผ่านเพลง What Words Are Needed 어떤 말이 더 필요하니 어떤 말이 더 생각하는데 ต่อมาในปี 2018 เขาได้แสดงในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Walk of Love หรือชื่อไทยกระทะแห่งความรักโดยแสดงนำร่วมกับจางฮยอกและจองรยอวอนโดยอีจุนโฮรับบทเป็นซอพุงเชฟผู้มีชื่อเสียงซึ่งได้เริ่มจากงานครัวในโรงแรมก่อนจะกลายเป็นเชฟมือฉมังในร้านอาหารจีนของโรงแรมใจแอนและด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขานั้นถูกไล่ออกจากงานก่อนจะมาจบตรงที่เป็นเจ้าของร่วมของ Hungry Walk เรื่องราวซีรีส์ที่ดูแล้วหิวตลกและโรแมนติกจะเป็นยังไงนั้นรับชมได้ทาง Viu และ Netflix จากผลงานเรื่องนี้เองส่งให้เขาได้รางวัล Artist of the Year Actor และ Best Emotive Actor จากงาน Asia Artist Awards 2018 ก่อนที่ในปี 2019 อีจุนโฮได้มีกำหนดเข้ารับการเกณฑ์ทหารในช่วงกลางปีแต่ว่าเขานั้นก็ได้มีผลงานที่ถ่ายทำเอาไว้ถึง3เรื่องเริ่มจากผลงานในหนังญี่ปุ่นเรื่องแรก Lost and Tulip ซึ่งเขียนโดยนักวาดการ์ตูนมังงะอากิโกะฮิกาชิมุระซึ่งเขาแสดง2บทบาทคือเนโรและเดวอนต่อมาก็มีผลงานแสดงนำในภาพยนตร์คอมเมดี้อิงประวัติศาสตร์เรื่องโฮเม่ฟาตาเล่หรือกีบังแบชเลอร์โดยรับบทเป็นฮอแซกชายหนุ่มรูปงามที่เป็นโสเภณีชายคนแรกของโชซอนซึ่งผลงานในปีนี้จุนโฮก็ยังได้แสดงนำในซีรีส์แนวกฎหมายเรื่อง Confession ร่วมกับชินฮยอนบินและยูแจมยองโดยคาโรเป็นชเวโดฮยอนชายหนุ่มที่ได้มาเป็นทนายความเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของพ่อหลังจากที่ถูกกล่าวหาในข้อหาฆาตกรรมก่อนที่ตัวของจุนโฮจะได้เข้ากรมรับใช้ชาติในวันที่ 30 พฤษภาคม 2019 และปลดประจำการวันที่ 20 มีนาคม 2021 และในเดือนพฤศจิกายน 2021 เขาได้คัมแบ็กผลงานในการแสดงละครซีรีส์แนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เรื่อง The Last Leaf โดยอีจุนโฮนั้นประกบคู่กับอีเซยองในบทบาทขององค์รัชทายาทอีซานซึ่งต่อมาได้ขึ้นเป็นพระเจ้าจองโจกษัตริย์ในรัชสมัยโชซอนซึ่งเขาตกหลุมรักนางในซองดอกอิมหญิงสาวผู้มีความเฉลียวฉลาดและต้องการมีชีวิตที่เป็นอิสระเพราะเธอรู้ดีว่าการเป็นสนมจะทำให้เธอไม่มีความสุขอย่างไรก็ตามท้ายสุดแล้วเธอก็ได้กลายมาเป็นสนมเอกของพระเจ้าจองโจในเรื่อง Let's Leave แม้จะเป็นผลงานเรื่องแรกหลังจากปลดประจำการแต่เขานั้นมีความกระตือรือร้นและพยายามวิเคราะห์ตัวละครที่ได้รับบทบาทพร้อมกับได้ถ่ายทอดอารมณ์และเสน่ห์ของอีซานที่ตัวขององค์รัชทายาทมีปูมหลังต้องแบกรับก่อนจะเป็นกษัตริย์หนุ่มผู้ทรงคุณธรรมและบทบาทหนุ่มข้างรักเขาก็สามารถถ่ายทอดออกมาได้ดีสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับเรื่องราวสุดเข้มข้นในราชสำนักราชวงศ์โชซอนและความรักสุดลึกซึ้งขององค์รัชทายาทอีซานกับนางในซองดอกอิมจะเป็นยังไงนั้นสามารถหารับชมได้ทาง Viu ซึ่งจากผลงานเรื่องนี้เองเขาสามารถคว้ารางวัลส่วนตัวได้เพียบไม่ว่าจะเป็นงาน 2021 MBC Drama Award ซีรีส์เรื่อง The Last Leaf กวาดรางวัลได้ถึง 8 รางวัลซึ่งก็รวมถึงรางวัลละครแห่งปีและอีจุนโฮก็คว้ารางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมประเภทมินิซีรีส์และรางวัลคู่รักยอดเยี่ยม Best Couple Award ร่วมกับอีเซยองอีกด้วยอีกทั้งอีจุนโฮนั้นยังสามารถเป็นไอดอลนักแสดงคนแรกที่ชนะรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากงาน Korea PD Awards ประจำปี 2022 และในงาน Pakisang Arts Award ครั้งที่ 58 อีจุนโฮยังได้รางวัลนักแสดงยอดนิยม TikTok Popularity Award และรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในสาขาโทรทัศน์แดซันซึ่งกลายเป็นนักแสดงไอดอลคนแรกที่สามารถชนะรางวัลนี้ได้ 옷소매 붉은끝동 이승훈님 축하드립니다. นอกจากนี้ยังเป็นนักแสดงไอดอลคนแรกที่รางวัล Top Excellent Award นักแสดงชายจากมินิซีรีส์ผ่านงาน Japan Star Awards เขาได้รางวัล AA Hot Trend และเป็นนักแสดงไอดอลคนแรกที่ได้รางวัล Grand Prize หรือแดซังสาขานักแสดงแห่งปีจากงาน Asia Artist Awards ประจำปี 2022 즐겁게 호응해 주셔서 정말로 감사드립니다. 감사합니다. ในปี 2021 เขาได้แสดงเป็นพระเอก MV ร่วมกับคิมโซฮยอนผ่าน 2 เพลงของ 2AM Should Have Known และ No Good in Goodbye 널 두고 어떻게 잘가 잘 살라니 และปีนี้เองเขาได้เป็น MC ร่วมกับอิมยุนอาและจางซองคิวถึง 2 ปีซ้อนในปี 2021 และ 2022 ผ่านงาน ABC กาโยแดเจจอนซึ่งเขามีสเตจพิเศษร่วมกับยุนอาโดยปี 2021 ในเพลง Señorita และปี 2022 ในเพลง Love Never Felt So Good
ซึ่งต่อมาทั้งคู่นั้นก็ได้คอนเฟิร์มรับบทนำในซีรีส์ร่วมกันโดยในปี 2023 ผลงานล่าสุดซีรีส์เรื่อง King the Land จุนโฮรับบทเป็นกูวอนชายหนุ่มรูปหล่อฉลาดมากไปด้วยเสน่ห์แต่เขานั้นไม่สมบูรณ์แบบไปซะทุกเรื่องเพราะเขานั้นไม่เก่งเรื่องการออกเดทกูวอนเป็นลูกชายของตระกูลมหาเศรษฐีครอบครัวของเขาเป็นเจ้าของผู้บริหารกลุ่มทุน King Group ที่เป็นเจ้าของโรงแรมชื่อดัง King Hotel โดยเขาต้องต่อสู้กับพี่สาวในสงครามมรดกแก่งแย่งสิทธิ์ในการบริหาร King Group อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางด้านของอิมยุนอารับบทเป็นชอนซารังนางเอกของเรื่องเธอมีบุคลิกที่สดใสยิ้มแย้มอยู่เสมอโดยเริ่มทำงานที่ King Hotel ในฐานะพนักงานต้อนรับซึ่งสถานที่แห่งนี้คือสถานที่แห่งความทรงจำที่มอบความสุขในวัยเด็กให้กับเธอขณะที่ทำงานที่โรงแรมนี้เธอต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆและค่อยๆเติบโตขึ้นซึ่งเวลาต่อมากูวอนและชอนซารังก็ได้พบกันและก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์สุดโรแมนติกเรื่องราวของ King the Land จะเป็นยังไงรับชมได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์เริ่มตอนแรกวันที่ 17 มิถุนายนซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ทาง Netflix และในปี 2023 นี้จุนโฮยังมีผลงานแสดงรับเชิญในซีรีส์จาก Netflix อีกหนึ่งเรื่องคือ Celebrity อีกด้วยสำหรับผลงานอื่นของจุนโฮผลงาน Special Stage Bad Boy Good Boy ในงาน 2010 KBS Awards ร่วมกับ JYP และนิชคุณ 2PM ในปี 2012 จุนโฮได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตกิตติมศักดิ์ของ World Vision โดยในปีเดียวกันนั้นจุนโฮพร้อมกับสมาชิกวง 2PM ได้เข้าร่วมรายการ God of Victory ทางช่อง MBC ซึ่งพวกเขาได้แข่งขันกับสมาชิกวงชินฟาโดยจุนโฮสามารถเอาชนะได้ในการหักตะเกียบด้วยก้นซึ่งเขาสามารถหักตะเกียบ 28 คู่ในเวลาไม่ถึง 15 วินาทีปี 2013 ยังได้มีรายการวาไรตี้เดี่ยวของจุนโฮในชื่อ 2PM Junho's Say Yes Friendship ออกอากาศทาง Tokyo MX รายการนี้นำเสนอจุนโฮที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำความรู้จักกับเพื่อนดาราญี่ปุ่นที่มารับเชิญในรายการปี 2017 เขาได้เข้าร่วมรายการ King of Mask Singer ภายใต้หน้ากาก Watermelon Friend Melon ผู้ประกาศรางวัลแดซังในหมวดเพลงดิจิตอล Golden Disc Awards ครั้งที่ 37 ณ ประเทศไทยและยังมีอีกหลายรายการที่เราไม่ได้กล่าวถึงผลงานการโฆษณาและแมกกาซีนเช่นแพลตฟอร์มเว็บตูนกาเกาโดมิโนพิซซ่าร่วมกับเฮเยริคักคูลอตเต้โฮเทลดิวตี้ฟรีแอมบาสเดอร์ของนาฬิกาและเครื่องประดับแบรนด์หรูเพียเกตแบรนด์แอมบาสเดอร์ของคริสเตียนดิออร์มือถือซัมซุงและอื่นๆอีกมากมายเรื่องที่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของจุนโฮในช่วงเริ่มต้นของการเดบิวต์นั้นเขาได้รับฉายาอย่างไม่เป็นทางการว่าเรนน้อยโดยเขามีหน้าตาละไม้คล้ายกับรุ่นพี่อดีตศิลปินร่วมค่ายอย่างเรนแต่จุนโฮนั้นไม่ค่อยพอใจนักที่คนอื่นเรียกเขาด้วยชื่อนี้ฉายาสุนัขจิ้งจอกเป็นชื่อเล่นที่เขาได้รับเนื่องจากมีความน่าคล้ายกับจิ้งจอกซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่เขาชอบในวง 2PM เขาเป็นไอดอลที่มีความสามารถทางกายภาพสูงมีความคล่องตัวแข็งแกร่งและยืดหยุ่นโดยเขายังเป็นสมาชิกหลักในรายการ Let's Go Dream Team 2 อีกด้วยชั้น 2 ของบ้านจุนโฮยังเป็นยิมฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายเยอะมากแทบทุกแบบโดยจุนโฮบอกว่าใน365วันใน1ปีเว้นแต่วันอาทิตย์เขาต้องออกกำลังกายวันละครั้งทำแบบนี้ทุกวันในวง 2PM เขาเป็นเมมเบอร์ที่ร่วมออกแบบท่าเต้นโดยเฉพาะท่ากระโดดตีลังกากายกรรมหลายๆท่าซึ่งมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งโดยก่อนการเดบิวต์ขณะที่ฝึกการตีลังกาเคยมีเหตุการณ์ที่เขาล้มหัวกระแทกพื้นและเป็นลมหมดสติไปประมาณ10 นาทีโชคดีที่เขานั้นสามารถฟื้นตัวได้หลังจากนั้นเขาได้พบว่ากระดูกอ่อนได้รับความเสียหายอย่างหนักเนื่องจากกระดูกสันหลังหักแต่อย่างไรก็ตามสำหรับในการแสดงนั้นเขาแสดงจิตวิญญาณนักสู้ด้วยการพันผ้ารัดหน้าท้องเอาไว้รอบเอวก่อนที่ในปี 2010 เขาได้รับบาดเจ็บที่ไหล่อย่างรุนแรงและเข้ารับการผ่าตัดซึ่งตอนนี้ไหล่ของเขานั้นก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้ 100% เต็มและด้วยเหตุนี้เองเขาถึงต้องออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งตลอดเวลาเพราะจะช่วยฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้ถ้าไม่ออกกำลังกายไหล่อาจจะหลุดได้ซึ่งในช่วงการฝึกเกณฑ์ทหารนั้นเขาได้รับการฝึกระดับ 4แทนการฝึกปกติจุนโฮเป็นทาสแมวเขานั้นมีแมวถึง4ตัวชื่อจอนนี่วอลอีคุกกี้และพกอีจุนโฮได้เจอกับพกอีที่หน้าบ้านซึ่งมันลืมตาไม่ได้มีเลือดไหลออกจากตา2 ข้างเขาเลยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจนหายดีโดยเขานั้นเอาของเล่นไปให้ทุกอาทิตย์เวลาไปเยี่ยมและใส่เสื้อผ้าตัวเดิมเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรกเขายังฉีดน้ำหอมกลิ่นเดิมเพื่อให้มันจำเขาได้ด้วยนอกจากแมวที่เก่าถึงแล้วจุนโฮยังเคยแต่งเพลง Fine จากมินิอัลบั้มชุดแรก Canvas เพื่อเป็นการระลึกถึง Rambo เจ้าแมวที่เขาเคยเลี้ยงซึ่งมันทำให้จุนโฮถึงกับร้องไห้ขณะที่ร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตอีกด้วย
บ้านของจุนโฮไม่มีโต๊ะกินข้าวโดยปกติเขานั่งพื้นตลอดโดยโต๊ะกินข้าวที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือโต๊ะที่อยู่ตรงห้องนั่งเล่นจินยองก็เซเว่นเป็นรุ่นน้องคนสนิทที่จุนโฮเอ็นดูมากๆซึ่งตัวของจินยองเองก็เติบโตตามรอยรุ่นพี่จุนโฮมาอย่างดีโดยการเป็นไอดอลนักแสดงจุนโฮยังให้จินยองช่วยสอนใช้ตะเกียบด้วยมือขวาด้วยเพราะจุนโฮเป็นคนถนัดซ้ายกินข้าวด้วยมือซ้ายแต่เขียนหนังสือด้วยมือขวาจุนโฮยังมีห้องสำหรับสุสานเสื้อผ้าที่เก็บเสื้อผ้าเก่าๆของเขาเอาไว้ตั้งแต่ปี 2006 ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นของที่เขาแค่อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าซึ่งเขานั้นไม่สามารถทำใจทิ้งได้แม้จะพูดแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเขาก็มักจะแก้ตัวตลอดว่าตลอด 13 ปีใช้ชีวิตยุ่งมากทำงานเสร็จกลับบ้านก็ถอดเสื้อผ้าและโยนทิ้งไว้จนกองเป็นภูเขาอย่างที่เห็น 네, 안 한 거야. 참여하고 있잖아. เพลง My House ของ 2PM ที่ปล่อยออกมาในปี 2015 แม้ว่าจะมีกระแสไม่มากและขึ้นโชว์รายการเพลงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นแต่ใน 5 ปีต่อมาปี 2020 เพลงนี้กลายเป็นไวรัลเป็นความนิยมขึ้นมาซึ่งในกระแสนี้ก็มาจากแฟนเพลงคนหนึ่งที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอแฟนแคมของจุนโฮในช่วงที่โปรโมทเพลง My House โดยมียอดวิวมากกว่า 7,500,000 ครั้งจนเพลงนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งเมื่อเทียบกับนิชคุนและอกแทกยอนแล้วเขาเคยบอกว่าในวง 2PM ไม่ค่อยมีคนจดจำเขาได้และจุนโฮได้บอกไว้ว่าสักวันหนึ่งจะถึงคราวของเขาบ้างซึ่งเขาได้พิสูจน์ความสามารถนี้ให้เห็นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันโดยปัจจุบันนั้นจุนโฮกลายเป็นพระเอกที่มีค่าตัวต่อตอนสูงถึง100 ล้านวอนต่อซีรีส์1ตอนโดยหลังจากผลงานซีรีส์เรื่อง The Last Leaf ทำให้เขาได้รับข้อเสนอบทมากกว่า100 เรื่องเราสามารถติดตามจุนโฮกันได้ทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวทั้ง Twitter YouTube และ IG ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของจุนโฮเส้นทางของการเดบิวต์กับ 2PM สู่การเป็นพระเอกแถวหน้าไอดอลนักแสดงคนแรกที่คว้ารางวัลแดซังมาครองได้เขาเป็น all rounder ที่ทำได้ดีทุกอย่างทั้งการร้องเล่นเต้นแสดงถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการนี้จริงๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรารวบรวมมาชอบผลงานไหนของจุนโฮกันบ้างคอมเมนต์บอกเรากันได้ถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางติดตามเราโอติทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง